สวัสดีครับวันนี้ผมมีปัญหาเรื่องรถยนต์นะครับรถยนต์ผมปกติเวลาเราเปิดกุญแจมันจะมีไฟขึ้นเห็นไหมครับไฟโชว์ต่างๆประมาณที่เห็นนะครับสิ่งที่ขึ้นแล้วไม่หยุดก็คือเนี่ยครับ T-belt มันขึ้นเวลาผมวิ่งมันก็จะไม่หยุดมันไม่หายมันโชว์ตลอดนะครับแล้วทีนี้ก็ได้โทรมาถามช่างบอกว่าสังเกตดูนะครับถ้าเป็นเนี่ยครับ150,000 กิโลนะครับรุ่นนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ Vigo ก็จะเป็นแบบนี้เกือบจะทุกคันท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับผมก็ได้โทรสอบถามช่างก็ให้ข้อมูลบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนี่ครับสวัสดีครับช่างครับสวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่ที่100 บาทมาอยู่ที่ช่างอู่แล้วนะครับสมเจริญนะครับมาเจอช่างบอกจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับสายพานเราลิ้นสายพานเราลิ้นคือตัวนี้ใช่ไหมครับครับนี่ครับจะต้องเปลี่ยนตัวนี้สายพานเราลิ้นมันจะอยู่ตรงไหนครับนี่ช่างอยู่ข้างในตัวนี้อยู่ข้างในอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวนี้เราเล่นอันนี้ไฮดรอลิกดัดสายพานอันนี้คือลูกรอกอันนี้คือไฮดรอลิกดัดสายพานก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยน2ตัวแล้วอันนี้คือลูกรอกอันนี้คือลูกลอกมันจะอยู่ตรงไหนครับโอ้โทษทีเนี่ยเป็นตัวดันสายพานไว้เป็นตัวดันสายพานไว้ตัวนี้ก็ทำหน้าที่กดตอนนี้ให้สายพานมันตึงเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเรียกว่าปรับตั้งอัตโนมัติครับผมมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเลยครับปกติแล้วถ้าอาการ T-belt ขึ้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ3อย่างนี้ใช่ไหมครับครับจำเป็นต้องเป็น3อย่างนี้ไหมครับจำเป็นครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแค่ตัวใดตัวหนึ่งถ้าเกิดมันมีปัญหามาเราก็ต้องมาถอดเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งมันจะไม่คุ้มครับแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเกิดถอดมาปุ๊บมีซีนตรงนี้รั่วเรียกว่าซีนทะลุเบี้ยวครับก็ต้องเปลี่ยนด้วยต้องเปลี่ยนด้วยครับราคาเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับถ้าอาการประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท4,000 กว่าบาทนะครับอาการลักษณะนี้ครับเปลี่ยนประมาณนี้อุปกรณ์ประมาณนี้ 4,000 กว่าบาทแล้วเมื่อกี้ก็ไปถามพี่ท่านหนึ่งที่โรงเรียนท่านบอกท่านเข้าศูนย์หมดประมาณ 6,000 กว่าบาทผมก็บอกว่ามาเข้าร้าน มันก็ทำเหมือนกันนะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เราเอาส่วนต่าง1,000 กว่าบาทตรงนั้นเอาไปเติมน้ำมันดีกว่า แต่ก็แล้วแต่นะครับเอาความสบายใจของหลายๆคนแล้วผมก็มองว่านี่ครับอย่างน้อยเราก็มาคุยกับช่างได้แล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีห้องแอร์ในการที่จะมานั่งรออะไรต่างๆแต่เราก็ไม่ได้จำเป็นตรงนั้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะให้ช่างได้เช็คดูกันอีกทีนะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหายไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างอู่สมเจริญอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เสร็จครับผมสวัสดีครับ